สรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโลกสรรพภัยสรรเสนียจังลายจงหายไปโชคดีนะแล้วว่ายไปไกลๆระยะเขาตกได้อีกเออโอ้เฮ้ยไอ้แดงไอ้แดงอะไรครับพ่อมึงทำอะไรมึงเนี่ยปล่อยปลาปล่อยปลาครับอุ้ยพ่อเหมือนจึบเลยหึโอ้ยเย็นนี้กินอะไรกันผักไงพ่อไอ้แหนมแม่ว่าเอ็งเข้าไปทำงานในกรุงเทพเถอะนะแม่พูดอะไรของแม่นี่กูว่ามึงกินให้เสร็จก่อนแล้วก็พูดดีกว่าไหมเขามันคาใจนี่พ่อไม่รู้แม่พูดอะไรของเขางุ้งยิงงุ้งยิงเขาบอกว่าให้มึงอ่ะไปทำงานในกรุงเทพซะนี่พ่อกับแม่ไล่ฉันไปอยู่กรุงเทพไม่รอฉันบวชให้พ่อให้แม่ก่อนหรือไงมึงไม่ต้องมาบวชให้กูกูต้องบวชให้มึงมากกว่าบวชเรื่องอะไรพ่อบวชหน้าไฟมึงไงกูยังไม่ตายโตเป็นบัวควายร้องไห้เป็นเด็กได้งานการก็ไม่ยอมช่วยทำสักอย่างนึงกูว่ามึงเข้าไปอยู่กรุงเทพอ่ะดีแล้วเผื่อจะมีโอกาสได้ดีมาลูกคนอื่นเขาบ้างโอ้ยพ่อพูดไม่คิดพ่อดูอย่างไอ้ทองเลยไปทำงานก่อสร้างตึก8ชั้นน่ะตกลงมาเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตทุกวันนี้ไปดูอย่างไอ้เปียกสิทำไมไปขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่กรุงเทพแค่ทำนกหวีดเท่านั้นน่ะติดคุกไป10กว่าปีนกหวีดอะเล็กๆนี่นะอยู่ในปากจราจรยังนั่งแจ่มอ่ะทำงานอยู่กรุงเทพคิดว่าได้ดิบได้ดีมีผัวก็ต้องมีอันเลิกกันเห็นมันโดนมอไซค์วินข่มขืนทั้งวินเลยนะพ่อร้องใหญ่เลยอย่าทำอะไรหนูอย่าแย่งกันได้ทั้งวินอย่างน้อยไม่ได้นั่งมอไซค์วินฟรีหรอวะว่ามึงเข้ากรุงเทพไปเถอะเรื่องดีๆไม่อยากจำจำแต่เรื่องซวยๆพวกเขาอ่ะถ้าฉันไปสักคนนะลองคิดดูสิใครจะหาข้าวหาปลาให้พ่อกับแม่กินหาปลาเหรอกูหาแต่มึงก็ไม่ปล่อยไม่มีปลาจะกินเนี่ยมึงก็แดกผักไปแล้วกันกินผักนี่มันดีนะพ่อมันมีประโยชน์มันมีวิตามินซีแล้วก็มี B12 มี B4 B6 กินแล้วบำรุงสมองนะพ่อโดยเฉพาะผักบุ้งเนี่ยกินเข้าไปเยอะบำรุงสายตากินแล้วสายตาไม่สั้นนะพ่อมึงรู้ได้ไงพ่อเห็นเต่าใส่แว่นไหมนี่มึงฉีกไปแมวกับปลาใช่ไหมเนี่ยอุ้ยพ่อรู้ด้วยหรอมึงไปตากฝนไหมใช่ไหมพ่อรู้ได้ไงอ่ะเป็นหวัดใช่ไหมเนี่ยเสียงแห้งเอาแล้วทำไงถึงจะหายพ่อมึงรีบไปกินขี้เลยขี้มันเกี่ยวอะไรกันล่ะพ่อกินขี้แล้วดีไงเสียงไม่แห้งไงพ่อรู้ได้ไงอ่ะมึงเคยเห็นหมาเสียงแห้งไหมล่ะมันเห่าชัดทุกตัวเลยเนอะเพราะว่ามันกินขี้นั่นแสดงว่าพ่อกับแม่ก็กินขี้มาทีท่ามึงรู้ได้ไงเห็นทะเลาะกันทุกวันเลยเสียงไม่เคยแห้งเลยมึงไม่ต้องพูดมากมึงไปเก็บเสื้อผ้าเลยพรุ่งนี้เช้ากูให้โว้มารับมึงแล้วพรุ่งนี้เช้ามีรถวอลโว้มารับเหรอไอ้โว้เพื่อนมึงอ่ะตกลงพ่อจะให้ฉันไปจริงๆเหรอมึงต้องไปฉันไม่ไปมึงต้องไปฉันไม่ไปมึงต้องไปฉันไม่ไปถ้ามึงไม่ไปกูสองคนไปเองงั้นฉันไปก็ได้โว้มึงจะมาทำไมวะ